ตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ยังอยู่กับภารกิจทอยดินครับกับ2ขุนพลสถานี SY 2154ครับแล้วก็ SY 204ทอยดินฝั่งด้านทิศเหนือครับของบ่อหนองตะแบกเป็นจุดทิ้งดินนะครับด้านล่างก็จะเป็น2154ช่วงแรกก็จะเป็นงานทอยซะส่วนใหญ่นะครับทอยดินขึ้นมาทำแนวคันครับส่วนไส้กลางที่เหลือก็จะบรรทุกออกครับจะทอยดินขึ้นมาทำคันให้เสร็จก่อนฝั่งด้านทิศเหนือก็ถอยมา3ช่วงตัวแล้วครับ204ยืนอยู่ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายครับปริมาณดินขุด 22,700 ลูกบาศก์เมตรครับบนเนื้อที่23 ไร่ส่งต่อกันเข้ามาเรื่อยๆครับก็จะมายกกองสระลูกนี้ก็จะเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวลูกรังนะตัวเดินครับท่านเปา
ด้านล่างก็จะเป็นท่านเปานะครับผู้ควบคุมสถานี HY 2154ครับดินค่อนข้างที่จะเหนียวครับเมื่อคืนฝนตกด้วยนะดินพลอยขึ้นไปนี่ไม่ได้อัดไว้ครับ